น้องยังไม่ถามพี่เขาว่าพกสองร่องหนไม่บอกพี่เติมไหมเดี๋ยวเราลงให้ไม่ทำดีแบบนี้แล้วทำไมฟังให้หนูทำอะไรเย่ๆแล้วพี่ต้องมาทคอมเพลกันให้เกิดอะไรนะ ให้เกิดการแบบต่อไปต้องทำให้ได้อย่างนี้นะ ความหลากหลายทางชีวภาพ ฟิสิกอล เอ้ายังไม่ได้ปิดสติ ำปิดแล้วปิดไม่สนิทหรอ SML ค่ะ เอาไป ความเอสเด็กแป้งวันนี้ราชาโคไฟฟ้าไอ้นี่อยู่ไหนอ่ะ อะไรอ่ะโอ้ ลูกค้าคะเดี๋ยวรบกวนหนูเอาทีนะคะ ของเราเป็นแฟรนไชส์ส่วนใหญ่ก็ให้เขากินเป็นอันนี้ไป ใช่ ส่วนมากเขาก็มากินชีสไข่อุ้ยงั้นรอบหน้าเราใส่สาลีไปดิ อันนี้จะเป็นขนาดไซส์ S ของที่ร้าน อันนี้เอส 25 บาทไว้เหรอ เก่งจังเลย ใช่เตาทั้งเตาครับ อ
อ
ต่อต่อ